I would like to welcome and say happy Sabbath to everyone. ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่ได้นำความพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับเรา Today is another wonderful opportunity that we will be able to hear about God's word. ก็วันนี้เราจะมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับก่อนจะเข้าถึงยุคสุดท้ายนะครับ We will be studying about the last days, before the before the last days. ซึ่งเราเคยได้ยินถึงเรื่องยุคสุดท้ายมาหลายๆครั้ง We have already heard about last days many times, แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเราเคยได้ยินกับก่อนถึงยุคสุดท้ายหรือเปล่า but we never heard about ก่อนถึงยุคสุดท้าย the before the last days. ซึ่งมันมีสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้นจะเป็นหมายสื่อให้เราได้รู้ว่ายุคสุดท้ายกำลังเข้ามา So there will be many signs that will appear before the last days. ซึ่งในข้อที่ได้พูดถึงก่อนยุคสุดท้ายมาหลายๆครั้งแต่ว่าหลายๆครั้งที่เราอ่านเราอาจจะตีความหมายว่าเป็นยุคสุดท้าย And the Bible has already told us many times about the last days, but sometimes we didn't know that it was talking about the last days. ก็ก่อนที่เราจะมาศึกษาเพิ่มเติมให้เราให้ถามด้วยกันนะครับ So before we begin, let us pray. ขอการรัชการพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ขอบคุณสำหรับการที่พระเจ้าทรงนำเราเข้ามาวันนี้เราจะมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับก่อนที่จะเข้าในยุคสุดท้ายว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงเราควรจะรู้ยังไงเพื่อว่าเราจะได้เตรียมร่างกายจิตใจและความเชื่อเราให้พร้อมสำหรับการที่จะถูกทดสอบพระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่รักเราพระองค์ทรงให้หมายเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อจะเตือนสติสอนเราพระเจ้าทรงอยู่ในท่ามกลางเราให้เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังในเช้านี้เป็นสิ่งที่เตือนสติให้กับเราทุกสิ่งนี้ของการเป็นพระสิทธิเจ้าอาเมนในหนังสือพระธรรมมัทธิวบทที่24ในหนังสือมัทธิวบทที่24ข้อที่4เป็นต้นไปได้พูดที่สุดได้พูดถึงเกี่ยวกับให้เราระวังแล้วก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับว่าให้เราเตรียมตัว Okay, it says in Matthew starts from verse 24 verse 4. It says about we should be careful, we should watch out. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อให้เราระวังพิสุพยายามจะบอกให้เราภายในว่าให้เราระวังถึงสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น God is telling us about the things that we must be careful of what are about to happen. ซึ่งในพระธรรมมัทธิวนี้พิสุได้พูดถึงเกี่ยวกับว่าจุดเริ่มต้นของสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร In verse 24, God is telling us that how the last days will start. และอะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะบอกให้กับเรา And what are the solutions that we can do? ในที่นี้ถ้าเราดูในพระธรรมมัทธิวมันจะมีแบ่งเป็นอย่างที่สำคัญ If we will look at Matthew, we will see two important things. ในบทที่14นี้ได้พูดอยู่สองประเด็นที่สำคัญก็คือ1ก่อนแล้วก็2คือยุคสุดท้าย Okay. In verse 24, there are two things that are important. It talks about the before and during the last days. ซึ่งก่อนก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่ใน
ในข้อที่4เป็นต้นไปตั้งแต่ข้อที่4จนถึงข้อที่6จะพูดถึงว่าก่อนที่จะเกิดในยุคสุดท้าย Okay, and verse 4 to verse 6, it is talking about the before the last days. ซึ่งเราจะเห็นว่าในข้อที่4ถึงข้อที่6นี้จะพูดถึงเกี่ยวกับอะไรครับจะพูดถึงเกี่ยวกับสงครามจะพูดถึงเกี่ยวกับการกระจายอาหารจะพูดถึงเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้น Okay, and verse 4 to 6, it talks about the wars, the things that will happen during these times. และสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยสำคัญที่จะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายก่อนเกิดขึ้นในยุคสุดท้าย And these important things will actually happen before the last days. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามาศึกษาพระคัมภีร์เราต้องทำความเข้าใจว่าเมื่อพระเจ้าจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังพระเจ้าจะให้เกิดขึ้น God will make it happen. God will make the things that He said happen. Then did it happen yet? ซึ่งเราดูจากตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1ที่เขาพูดว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2และจนถึงสงครามแบ่งฝ่ายในปัจจุบันซึ่งมันยังไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าได้บอกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น And we have already seen World War I, World War II, and the other wars that divided nations. But these are not yet the things that God is talking about the last days. ซึ่งถ้าหากเรามองย้อนไปในพระคัมภีร์เนี่ยในข้อที่6นี้บอกว่าท่านจะได้ยินเสียงสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม In verse 6 it says, "You will hear the wars and rumors of wars." และในนี้บอกว่าให้เราไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันสุดท้าย But see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสงครามในที่นี้พระเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าสงครามแค่เป็นจุดเล็กๆแต่พระเจ้าหมายถึงว่าสงครามที่เกิดทั้งโลก So God is telling us that these wars that already happened is just a small part. It's just a small part. This is not yet the war that is about to happen, which will happen throughout the world. ซึ่งที่ผ่านมาเราจะรู้ว่านี่คือสงครามในซีเรียสงครามในยูเครนต่างๆซึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นเล็กๆเท่านั้น So the wars that happen in Syria, the wars happen in Ukraine, are just small wars that was meant to happen. และหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อสงครามพวกนี้เกิดขึ้นมันก็จะเกิดอะไรครับ มันจะเกิดเป็นในยุคแห่งความในยุคของโลกร้อนเกิดขึ้นมาเมื่อสงครามเกิดขึ้นมันจะเกิดการเป็นความร้อน And when these wars happen, it will make the earth or hotter or warm, cause heat to the earth. และเมื่อสงครามเกิดขึ้นทุกที่ก็จะเกิดมีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมจะเกิดเป็นผลกระทบเป็นลูกโซ่จะเกิดเป็นผลกระทบเป็นลูกโซ่ So and these wars may cause some chain reactions throughout the world. ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบในด้านเศรษฐกิจ It may be through the economies. หรือว่าจะเป็นในด้านสังคม Or it may cause a chain reactions with our society. หรือว่าจะเป็นการคมนาคม Or about the traveling, about the tourism industry. tourism. ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมันจะเป็นลูกโซ่ต่อกันเป็นเรื่อยๆมา And these things will be chained and it will continue to connect to each other. ซึ่งในรูปสไลด์นี้เราได้มองดูเราจะได้มองเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้โลกเราได้เปลี่ยนไปมันไม่ได้เป็นโลกร้อนแต่มันเป็นยุคโลกเดือด And if we will look at this picture, we will see that our world has changed. It is not hot anymore, but it is boiling. ซึ่ง
ผมได้ติดตามเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือว่าข่าวเกี่ยวกับด้านสภาพอากาศผมได้ดูคลิปหนึ่งในYouTube ผมก็ได้บอกว่าเดี๋ยวนี้ทางขั้วโลกใต้น้ำแข็งได้ละลายแล้วเกิดพืชพันธุ์เกิดขึ้นมา And Pastor has been following the news between the South Pole that it is causing some global warming. แล้วได้เกิดพืชพันธุ์ขึ้นมา And the plants are already growing up from below. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นว่าในทุกวันนี้โลกเราเนี่ยได้เป็นโลกที่มันเดือดแล้วก็กลายเป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย So we can see that our world has already changed a lot. ซึ่งจากเราดูในโลกนี้เราจะมองเห็นอย่างชัดเจนว่าโลกเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหน And if we will look at the picture, we can see what the world has changed. And it has changed so much. ซึ่งเมื่อปี 2519 โลกเรายังไม่ร้อนเท่ากับในปัจจุบันนี้ And if we will look at year 1976, our world has not been this hot compared to today. ซึ่งมันจะไม่เป็นสิ่งที่แปลกเลยถ้าว่าจะไม่มีพืชเกิดขึ้นในขั้วโลกใต้ And it is not shocking if we will witness that there will no more plants be growing in South Pole. เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตโลกเราจะไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่าโลกจะกลายเป็นอย่างนี้ So our world will become like this. ซึ่งในประเทศไทยเองเราก็เริ่มที่จะขาดแคลนน้ำที่จะเอามาใช้อุปโภคบริโภค So even in Thailand, we are witnessing somewhat crisis of water. ซึ่งหลายที่ก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ There are many places that are like this. แล้วก็ผมก็เชื่อว่าทั่วโลกก็เหมือนกัน And I do believe that all over the world it's happening also. เพราะว่าเหตุการณ์เพราะว่าโลกร้อนนี่เอง Because of the global warming. นี่คือสิ่งที่ข้อคิดได้บอกว่าจะเกิดการแห้งแล้งแล้วก็จะเกิดการกระดานอาหาร This is what the Bible is talking about when it says about the famine. แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสงครามที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ And it is the cause of the wars that happened before today. เพราะว่าสงครามคือสิ่งที่คือเหตุการณ์ที่มันใช้ทรัพยากรในโลกนี้ทรัพยากร resources Okay, because the war uses a lot of resources in our world. ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินหรือว่าเรื่องน้ำดื่มเมื่อเราเข้าสงครามมันต้องมีเสบียง Okay. It might be about the foods or the drinks. When we talk about war, it will connect with each other. เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นผลลูกโซ่เกิดขึ้นแล้วจะทำให้เกิดการกระดานอาหารเกิดขึ้น So war, there will be chain reaction from food, water, and that's why we need resources. ซึ่งมันจะตรงเหมือนกับที่พิสูจน์ได้พูดไว้ว่าจะเกิดสงครามแล้วจะเกิดการกระดานอาหาร So this is what God is telling us, that there will be a war and a famine. ซึ่งการกระดานอาหารนี้ถ้าเราดูรูปที่อยู่ทางข้างล่างทางมุมข้างล่างเราจะเห็นว่าในหนังสือได้บอกว่า 400,000 คนอดอยากหนักหลังสู้รบในสงครามเอธิโอเปียอยู่ในเวลา 8 เดือน So if we will look at the picture on the bottom left, it says about they were affected by the war in 8 months war in 400,000 people are starving. ซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราเกิดสงครามในโลกนี้ So this is what happens if there is war in our world. และถ้าหากว่ามันเกิดพร้อมกันทั่วโลก And if this happens in each and every country of our world, แล้วความกระดานอาหารจะมากแค่ไหน so the famine or the few foods what will happen to us?
แล้วสงครามที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกนี้มันจะคือสงครามอะไร And this world war that will happen, what will happen to us? เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปคิดและเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว So this is something that we must be prepared and we must think about it. ก็อันนี้คืออีกรูปหนึ่งที่ผมได้ก็ขอโทษนะครับซึ่งเป็นตรงสุดจะมองไม่ค่อยเห็นก็ในนี้ได้บอกว่าทางที่อินเดียเขาห้ามนำข้าวสาลีเขาไม่ส่งข้าวสาลีออกขายแล้วทางอินโดนีเซียเขาก็ห้ามส่งน้ำมันปาล์มออกไปขายทางรัสเซียเขาก็ไม่ได้ส่งปุ๋ยออกไปขายแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบกักตุนอาหารนะครับ Okay, India bans wheat exports. Indonesia bans oil export. Russia does not export fertilizer. Prepare to starve to death. Stock up quickly. So it is telling us that we must prepare and we must stock our foods. เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ปัจจุบันถ้าว่าตามข่าวเราจะมองเห็นว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก So if we will look at the news, we will see that our world has truly changed. นอกจากนั้นในข้อพีที่สุดได้บอกว่าก่อนที่จะเข้าสู่ยุคสุดท้ายจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น So the Bible is telling us that before the last days there will be a great earthquake. ในปีนี้เราได้ติดตามข่าวแล้วหรือเปล่าครับว่าในโลกนี้ที่ใดที่เกิดแผ่นดินไหวใหญ่บ้าง So are we watching the news and can we see that is there any big earthquakes happening in any countries? อยู่ที่ประเทศไหนครับเราจำได้ไหม Which countries do we know? นี่คือภาพที่เกิดขึ้นที่ประเทศตุรกี This is a picture that happens in Tulakia. Turkey. ซึ่งเป็นภาพที่เกิดขึ้นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี So this is the biggest earthquake that happened in this year. ซึ่งคนที่เสียชีวิตมีมากกว่าเกือบ1,000 คน Almost 1,000 people lost their life during this event. แล้วก็มีการเสียหายอย่างหนักถ้าเราดูจากในรูปภาพเราจะมองเห็นว่าเป็นการที่เป็นสภาพที่เสียหายค่อนข้างจะหนักมาก So if we will look at the picture, we can see the damages that happened. It caused a lot of damage. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้กับเราได้รับรู้ว่าเรากำลังเข้าสู่การทดสอบครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา So we are already seeing these things happening in our very eyes, and these are the signs that is telling us that we are during the last days. และเป็นการทดสอบไม่ใช่แค่สภาพร่างกายแต่ในความเชื่อและจิตใจของเรา And this is a test, not only a physical test, but also to test our faith. เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก่อนที่จะเกิดยุคสุดท้ายที่จะเข้ามาพระเจ้าได้เตือนเราอย่างชัดเจน So I believe that before the last day, God has already warned us. ซึ่งในยุคสุดท้ายพระเยซูได้บอกให้กับเราว่าจะมีการมาที่จะข่มเหงผู้ที่เชื่อพระองค์ Okay, there will be a time that people who believe in God will be persecuted. และผู้ที่รักษาตามกฎเกณฑ์ของพระองค์จะเป็นคนที่ถูกเหยียบย่ำ And those who are following the teachings of God will be the ones who will be affected. ซึ่งอยู่ในข้อพีในพระธรรม2 ทิโมธีให้เรามีข้อพีเราเปิดด้วยกันอยู่ในพระธรรม2 ทิโมธี If we have our Bibles with us in 2 Timothy, 2 ทิโมธีบทที่3 ข้อที่1ถึง4 chapter 3, verses 1 to 4. ซึ่งในนี้ได้พูดถึงปณิสัยของคนที่อยู่ในยุคสุดท้าย So it talks about the
characteristic of the people during the last days. อย่างนี้ได้พูดว่าเอ่อแต่จงเข้าใจในข้อนี้เถิดวาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัวเพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัวรักเงินทองโอ้อวดหยิ่งยโสชอบดูหมิ่นไม่เชื่อฟังบิดามารดาอกตัญญูชั่วร้ายไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายรังเกียจชังความดีทรยศมุทะลุโอหังรักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้า Matthew 3 verse 1 to 4. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to parents, ungrateful, unholy, without loving, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasures rather than lovers of God. เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มนุษย์จะเปลี่ยนไปในที่สุดท้าย So these are the things that will happen and people will change during the last days. เมื่อเรามีอุปนิสัยพวกนี้อยู่ในจิตใจเราเราจะไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรา So if we have this habit within us, the Holy Spirit will not be with us. แล้วเมื่อพระวิญญาณไม่สามารถอยู่กับเราได้เราจะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ And if the Holy Spirit is not within us, that's why these things will happen to us. เพราะฉะนั้นให้เราระวัง That's why we should be careful. และการที่เราระวังคือเราตีสนิทกับพระองค์กับพระเจ้าของเรา And when we talk about being careful, it means that we must be close to God. We must always be near to God. เพราะฉะนั้นให้เราเหมือนกับในรูปสไลด์ก็คือว่าให้เราระวังในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการก้าวเดินในชีวิตของเราหรือให้เราระวังในการที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำเรา Like in the picture, we must watch out. We must be careful with our step in our life. We must use God to be the light in our pathways. ก็ก่อนที่ผมจะนั่งลงผมจะเอาข้อที่ข้อหนึ่งเนี่ยแบ่งปันให้กับเราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่24ข้อที่20ถึง22 Before we sit down, allow me to read a verse in Matthew 24, 20 to 22. อันนี้บอกว่าจงอธิษฐานขอให้วันที่ท่านผ่านดินนั้นจะไม่เกิดฤดูหนาวหรือวันสัปโตเพราะว่าในเวลานั้นจะเกิดความทุกข์ยากลำบากยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิดโลกนี้จนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่ได้ทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้าจะไม่มีมนุษย์รอดได้เลยแต่เพราะทรงเห็นแก่พวกที่ทรงเลือกจึงทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า Matthew 24, verse 20 to 32. Pray that the days you flee will not occur on winter or on the Sabbath, for at that time there will be a great tribulation, such as not existed since the beginning of the world until now. If these days had not been shortened, no human being will survive. But for the sake of the elect, so he shortened those days. เพราะฉะนั้นขอให้เราตีสนิทกับพระองค์ให้เราหมั่นที่จะให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำเรา แล้วเราจะสามารถจะผ่านการทดสอบที่เกิดขึ้นในยุคสุดท้ายนี้ได้ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้กับเรา So I hope that we will always be near to God and we will let God guide each and every
decisions in our life, and if we will do that, we will survive this test that will be coming during the last days. God bless us all and have a Sabbath. Sabbath.